สวัสดีครับ What is this นี้คืออะไรในวันนี้ก็ยังคงอยู่ในช่วงที่ประเทศไทยของเรายังพอจะมีอากาศเย็นอยู่บ้างผมก็เลยอยากจะขอแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกับสาวงามขาวโบ๊ะคนหนึ่งก่อนที่บรรยากาศเย็นสบายอย่างนี้จะหมดไปว่าแต่ปีใหม่ที่ผ่านมานี้เพื่อนๆได้ไปเที่ยวที่ไหนพบเจออะไรกันมาก็ช่วยคอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังบ้างนะครับส่วนตัวผมนั้นเที่ยวโลตัสครับแฮ่เอาละตอนนี้เรามารู้จักสาวงามคนนั้นกันดีกว่าครับเธอมีผมดำยาวสลวยรูปร่างค่อนข้างสูงและมักจะออกมาปรากฏกายในวันที่มีพายุหิมะเธอใส่ชุดกิโมโนสีขาวแต่นานๆทีก็จะมีคนเห็นเธอใส่ชุดสีแดงบ้างเหมือนกันนะครับแน่นอนละครับว่าเธอจะต้องเป็นชาวญี่ปุ่นแต่จะเป็นแม่ลูกอ่อนหรือเปล่าเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะมีคนเห็นเธออุ้มลูกน้อยออกมาด้วยอยู่เสมอเลยทั้งที่อากาศก็หนาวเย็นซะขนาดนั้นโอ้ยดูสิหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูซะด้วยแต่อย่าเผลอไปอุ้มลูกของเธอเข้าเชียวนะครับไม่อย่างนั้นแล้วก็เพื่อนๆอาจจะได้ตุยคาพายุหิมะเลยว่าแต่เพื่อนๆพอจะรู้จักเรื่องราวหรือตำนานของเธอกันบ้างหรือเปล่าถ้ารู้จักก็ช่วยคอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังหน่อยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมบอกด้วยนะครับว่าสาวสวยคนนี้เธอมีชื่อว่าอะไรมาถึงตรงนี้ถ้าเพื่อนๆยังไม่อยากฟังเฉลยหรืออยากจะลองไปเดาดูเองก่อนก็ขอให้หยุดคลิปไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับหรือจะปิดคลิปไปก่อนก็ได้เอาไว้คิดออกแล้วค่อยกลับมาดูกันต่อเอาล่ะทีนี้ผมจะเฉลยแล้วนะครับชื่อของเธอก็คือสาวหิมะยูกิโอนนะหรือเจ้าหญิงหิมะยูกิฮิเมะนั่นเองก็อย่างที่ผมบอกไปแหละครับว่าอย่าได้ไปอุ้มลูกน้อยของเธอเข้าเชียวเพราะความเย็นเยือกจะแผ่เข้าสู่หัวใจของคนที่อุ้มจนขยับตัวไม่ได้ในขณะที่น้ำหนักของทารกน้อยนั้นก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนทำให้คนที่อุ้มจมหิมะและแข็งตายในที่สุดซึ่งตามตำนานที่แพร่หลายที่สุดนั้นบอกเอาไว้ว่าเธอเป็นวิญญาณของหญิงสาวที่ตายอย่างทรมานในพายุหิมะพร้อมกับลูกในครรภ์ของเธอทำให้เธอต้องคอยหาพลังวิญญาณของชายหนุ่มมาเป็นอาหารให้แก่ลูกน้อยและตัวของเธอเองโดยใช้ความงามของตัวเธอเป็นเหยื่อล่อและก็แทบจะไม่มีเหยื่อรายไหนเลยที่สามารถรอดชีวิตไปได้ยกเว้นอยู่รายหนึ่งผู้ซึ่งอาจจะเป็นรักแท้ของเธอก็ได้นะครับเขาเป็นเพียงแค่ชายตัดฟืนธรรมดาที่วันหนึ่งได้ออกไปหาฟืนในป่ากับชายชราพ่อของเขาแต่ก็เกิดพายุหิมะอย่างหนักขึ้นทำให้ทั้งคู่ต้องเข้าไปหลบพักในกระท่อมร้างแห่งหนึ่งแล้วก็เผลอนอนหลับไปกลางดึกคืนนั้นเองชายหนุ่มก็ได้ตื่นขึ้นมาแบบเคลิ้มๆแล้วก็พบกับสาวสวยที่มีผิวขาวซีดแต่มีแววตาน่ากลัวอยู่ในชุดกิโมโนสีขาวกำลังกระซิบอะไรบางอย่างที่ข้างหูของพ่อเขาแต่ที่จริงแล้วเธอกำลังพ่นไอเย็นมรณะอยู่นะครับซึ่งเขาก็ตกใจและกลัวมากแต่หญิงสาวคนนั้นก็ได้หันมาบอกเขาว่าไม่ต้องกลัวหรอกเธอจะไม่เอาชีวิตเขาตราบใดที่เขาไม่เอาเรื่องนี้ไปเล่าให้กับใครฟังและเมื่อเขาตื่นขึ้นมาในตอนเช้าก็ได้พบว่าพ่อของเขาได้แข็งตายไปเสียแล้วหลายปีต่อมาเขาก็ได้พบกับสาวสวยคนหนึ่งทั้งคู่ก็ได้ตกหลุมรักและแต่งงานอยู่กินด้วยกันอย่างมีความสุขจนมีลูกเป็นพยานรักหลายคนแต่เธอก็ไม่ได้ดูแก่ลงเลยและแล้ววันหนึ่งอาจจะด้วยความไว้ใจหรือความรู้สึกคาใจที่คู่รักของเขาช่างดูละไม้คล้ายคลึงกับหญิงสาวในคืนนั้นเข้าไปทุกวันเขาจึงได้เผลอเล่าเรื่องที่เก็บเงียบเอาไว้กับตัวนานหลายปีให้กับเธอฟังและทันใดนั้นเองเธอก็กลายร่างกลับกลายเป็นสาวหิมะที่น่ากลัวคนนั้นและตะคอกใส่เขาว่าฉันบอกแล้วไงว่าไม่ให้บอกใครทำไมถึงไม่รักษาสัญญาแต่ด้วยความรักเธอจึงได้ไว้ชีวิตเขาและลูกๆจากนั้นเธอก็หายตัวไปและไม่มีใครได้พบเห็นเธออีกเลยอย่างไรก็ตามเนื่องจากประเทศญี่ปุ่นมีลักษณะภูมิประเทศที่เป็นเกาะและป่าเขาในสมัยโบราณแต่ละชุมชนก็อยู่กันแบบค่อนข้างจะตัดขาดจากกันนะครับดังนั้นเรื่องราวของเธอจึงอาจจะมีการผิดเพี้ยนไปบ้างตามแต่ละท้องถิ่นบางก็บอกว่าเธอเป็นพูดหิมะเป็นจิตวิญญาณแห่งฤดูหนาวหรือเป็นปีศาจที่อาศัยอยู่ในภูเขาแต่ทั้งหมดนี้ก็มีจุดร่วมกันอยู่อย่างหนึ่ง
คือเธอเป็นสาวงามผิวขาวซีดและสวมใส่ชุดกิโมโนสีขาวทีนี้ผมก็จะขอแถมเรื่องราวอื่นๆมาเล่าให้เพื่อนๆฟังเพิ่มเติมกันนะครับเริ่มที่เมืองทาคิกาวะบนเกาะฮอกไกโดมีเรื่องเล่าว่าชายหนุ่มคนหนึ่งได้เดินทางกลับมายังบ้านเกิดของเขาในวันที่อากาศหนาวเหน็บและได้พบกับหญิงสาวนางหนึ่งที่มีหน้าตาละไม้คล้ายกับแฟนเก่าของเขากำลังยืนร่ายรำอยู่อย่างสวยงามกลางลำธารและพอเธอหันมาสบตากับเขาเข้าความรักก็บังเกิดแต่เนื่องจากเขาเป็นชายพเนจรยังไม่มีที่พักเป็นหลักแหล่งเธอจึงได้ชวนเขาให้ไปพักที่บ้านของเธอครั้นในเช้าวันรุ่งขึ้นเธอกลับหายตัวไปเหลือไว้เพียงฟูกนอนที่เปียกชุ่มเขาก็รู้ได้ในทันทีว่าเธอนั้นน่ะไม่ใช่คนแล้วล่ะแต่ว่าเป็นปีศาจหิมะแต่จะให้ทำยังไงได้ล่ะครับก็คนมันรักไปแล้วว่าดังนั้นเขาจึงได้แต่เฝ้ารอเธออยู่ที่บ้านหลังนั้นทุกค่ำคืนจนร่างกายสู้ผอมและสิ้นใจลงในที่สุดเชื่อกันว่าเรื่องราวนี้เกิดจากหญิงสาวที่ถูกทิ้งให้เฝ้ารอคนรักอยู่ที่บ้านเพียงลำพังแต่สุดท้ายก็ต้องเสียชีวิตลงอย่างเดียวดายจนวิญญาณของเธอไม่สามารถไปสู่สุคติได้จนกว่าจะมีตัวตายตัวแทนซึ่งเรื่องราวนี้ก็โด่งดังไม่แพ้ตำนานแรกเลยนะครับเพียงแต่มันโด่งดังอยู่ทางภาคเหนือของญี่ปุ่นแล้วยังนำไปทำเป็นละครเวทีจนดังเปรี้ยงปร้างดังแบบตะโกนกันเลยทีเดียวนอกจากนั้นในบางจังหวัดก็ไม่ได้เชื่อว่าเธอจะออกมาเฉพาะในคืนที่มีพายุหิมะโหมหนักเท่านั้นนะครับเช่นในจังหวัดอิวาเตะเชื่อว่าเธอจะออกมาในคืนวันที่15มกราคมของทุกปีเป๊ะเลยนะครับหรือในจังหวัดอาโอโมริก็เชื่อกันว่าเธอจะออกมาในช่วงวันปีใหม่ไปจนถึงวันที่1กุมภาพันธ์ของทุกปีเท่านั้นคือเธอคงจะคิวทองนะครับก็เลยต้องมีผู้จัดการคอยลงตารางเวลาเอาไว้ให้ด้วยส่วนในจังหวัดยามากาตะนั้นเชื่อกันว่าเธอจะออกมาในคืนที่มีหิมะตกหนักแต่จะต้องมีแสงจันทร์ส่องสว่างด้วยนะครับเพราะว่าเธอน่ะเป็นเจ้าหญิงจากดวงจันทร์ที่หนีลงมาเที่ยวเล่นบนโลกมนุษย์ในคืนที่มีหิมะตกหนักแล้วกลับขึ้นไปบนดวงจันทร์ไม่ได้โอ้อารมณ์ประมาณเด็กดื้อหนีออกจากบ้านแล้วหลงทางกลับบ้านไม่ถูกเลยนะครับแฮ่อย่างไรก็ตามเรื่องราวและคาแรคเตอร์ของเธอนั้นก็จัดได้ว่าแมสมากๆทีเดียวเลยนะครับทั้งในญี่ปุ่นเองและในต่างประเทศด้วยซึ่งผมก็เชื่อว่าเธอจะต้องเคยผ่านสายตาเพื่อนๆกันมาบ้างละครับคือเธอแมสจนกลายมาเป็นแรงบันดาลใจในการนำมาสร้างตัวละครต่างๆมากมายนับไม่ถ้วนเช่น Frost Last หรือยูกิเมโนโกะในการ์ตูนเรื่องโปเกมอนยูคิเมะในการ์ตูนเรื่องนูเบมืออสูรล่าปีศาจยูกินะในการ์ตูนเรื่องคนเก่งทะลุโลก Snow Queen ในเกม Tales Runner และ Shinobi 3D และภาพยนตร์อย่าง Snow Woman และ The Great Yokai War เป็นต้นนะครับสุดท้ายก่อนจากกันในวันนี้ผมก็อยากจะขอกำลังใจจากเพื่อนๆในการเสาะหาตำนานและเรื่องราวต่างๆมาทำคลิปเล่าสู่กันฟังให้เพื่อนๆได้เพลิดเพลินและรู้จักพวกมันกันมากขึ้นอย่างนี้ต่อไปโดยการช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ